ตอนแรกก็กินส้มตำเลยครับแต่พอไปลองเฝอลองกิมจิแล้วรู้สึกว่ามันว้าวมันว้าวเชื่อไหมผมไปซื้อยาในเซเว่นนะให้มันแข็งเราขึ้นแต่แล้วเราพูดเลยขึ้นเราเสร็จเลย3 คนภายในประมาณ8 เดือนนะมีแฟนหมดเลยแล้วเรื่องของเรื่องคือแฟนเขาแบบจะมาตีหัวเคยไหมในชีวิตนี้ซื้อกินไหม เคยแบบบายไหมเคยซื้อกินมาสบายใจกว่าand welcome to I Can Teach Welcome พี่ทอมนะคะ Mr. Supranational Thailand 2023 ค่ะสวัสดีครับเป็นเกียรติมากเลยนะคะ and congrats again ตื่นเต้นมากเลยนอนไม่หลับมา2 วันนะครับไม่ต้องเกรงนะคะถามแต่เรื่องเซ็กอย่างเดียวโอเครู้เลยตอนที่ประกวดอยู่เห็นว่าดูหนังโป๊บ่อยมากไม่ใช่อย่างที่บอกว่าซุปรามีการเก็บตัวนานมากครับอย่างที่กองไทยก็คือประมาณ3 ปีนานเกิน1 เดือนเหรอ1 เดือนครับ1 เดือนครับในช่วงการกิจกรรมแล้วทีนี้คือมันค่อนข้างตารางแน่นมากๆเลยอ่ะทั้งแบบไปออกสปอนเซอร์ไปทำกิจกรรมชาเลนจ์ต่างๆแล้วก็ต้องกลับมารวมตัวกันมานอนพักกับเพื่อนๆไงครับเอาตรงมันก็แบบมีความเก็บกดแหละเพราะว่าเดือนรวมกันยังไงเหมือนกับผู้ชายนอนห้องเดียวกันหรือคนละห้องหรือเป็นรูมเมทครับห้องละ2 คน1 เดือนนี่คือนานใช่ไหมคะคือดูหนังโป๊ทุกๆ5 นาทีไม่โอ้ทีบ่อยคือเท่าไหร่อ่ะบ่อยก็อาทิตย์นึงประมาณแบบ2 วันอะไรเงี้ย2 วัน3 วันอะไรเงี้ยประมาณนั้นมากสุดก็5 วันไม่เกินอาทิตย์ครับแล้วเราจะมีเทคนิคยังไงในเมื่อเราอยู่กับรูเมทเข้าห้องน้ำแล้วก็เปิดก๊อกน้ำให้มันไหลทำงานของมันไปแล้วเราก็ใช้เวลาส่วนตัวกับการแบบดื่มด่ำและที่สำคัญคือเขาพูดการชักนะคะเป็นกิจกรรมที่ดื่มด่ำโอเคผ่อนคลายรีแลกซ์ผมเลือกให้เพื่อนอาบน้ำก่อนผมจะอาบทีหลังแล้วผมใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ได้อ๋อคือเหมือนว่าเธออาบไปก่อนฉันจะไม่ต้องมาใครมาเคาะประตูเสร็จหรือยังมึงนี่ทำอะไรอะไรเงี้ยตอนเราอาบน้ำอ่ะอยากจะรู้มุมชักของเราว่าเราทำในตอนเราอาบน้ำที่มันมีน้ำไหลลงมาหรือเราทำในตรงโถชักโครกที่เรานั่งเฉยๆหรือเราทำหน้ากระจกส่วนผมเริ่มจากโถชักโครกก่อนไงเพราะเรานั่งดูชักโครกก่อนจ้ะเรานั่งโถชักโครกแล้วเราก็ถูพอเราขี้เสร็จเราก็มีอารมณ์ต่อแล้วก็ถูถ่ายไปแล้วก็เอาเสร็จปุ๊บก็อาจจะไปแบบตรงแบบชาวเวอร์ครับเปิดน้ำให้มันแบบโดนตัวเพื่อรีแลกซ์ผ่อนคลายเย็นสบายแต่มือถือโดนน้ำไม่ได้เราต้องชูมาข้างหนึ่งอย่างนี้ครับอีกข้างหนึ่งก็แบบวันแรกๆมันก็ไม่รู้นะว่าทำไมเราเข้าห้องน้ำนานมากเลยก็วันหลังก็บอกก็ช็อปแล้วถามกันเลยเหรอมันก็ถามว่ากูก็ทำเหมือนกันนี่หว่าเราเป็นสายดูหนังโป๊ยังไงคะเป็นเข้าไปแบบมีสตอรี่อะไรที่เราดูไหมไม่มีเลยแต่ผมไม่ชอบดูอะไรซ้ำๆเพราะรู้สึกว่าเราดูแล้วมันอารมณ์มันแบบมันหมดกันจำได้หมดหรือเปล่าในสิ่งที่เราเคยดูจำได้ไหมไม่ถึงขั้นนั้นส่วนตัวฉันเองฉันเป็นคนที่ดูแล้วมีการต้องเลือกก่อนดูคือบางคนแบบอันนี้แหละดูเลยจบเลยของฉันมีการแบบเรื่องนี้มันยังไม่เข้าผ่านไปมีการเลือกหนังไหมมีครับมีการเลือกแบบมูฟเมนต์ของอารมณ์ณตอนนั้นด้วยอย่างเช่นเหมือนไปแฮงเอาท์มามีความแบบมึนเมานิดนึงก็เลือกที่แบบอารมณ์แบบร้อนแรงแบบเอาท์ดอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเหมือนเราอยู่บ้านทำงานเฉยๆก็ดูแบบนิ่มนวลแบบแอนิเมะญี่ปุ่นหรืออะไรก็แบบที่มันซอฟต์ๆMr. Supranational Thailand 2023 นะคะรู้จักเรื่องเซ็กส์ตอนพักกลางวันไม่ใช่คือตอนผมเรียนไงมอต้นเนี่ยพักกลางวันเขาจะมาออกนอกโรงเรียนได้ไปทานข้าวแต่พวกผมก็คือเลือกที่จะไม่ได้กินข้าวก็เลือกไปเสพสื่อเพราะว่าเป็นช่วงที่แบบอยากรู้เพื่อนบ้านมันอยู่ใกล้โรงเรียนมันอยู่หน้าโรงเรียนเลยแล้วเพื่อนมันโฆษณาว่าวันนี้ได้หนังตัวใหม่วันนี้ได้แผ่นหนังตัวใหม่มาจากพี่ของมันว่าโอเคไปกันเลยก็แบบไปกันประมาณ 7-8 คนนะไม่กินข้าววันไม่กินข้าวคือสกิปได้เลยไม่กินข้าวก็ไปดูสิ่งนี้เลยเพื่อให้เปิดหนังโป๊ดูเขาชวนกันแบบนี้เลยเนาะเฮ้ยมึงไม่ต้องกินข้าวหรอกมันดูหนังโป๊บ้านกูอย่างนี้หรอใช่แล้วพอไปดูหนังโป๊นี่คือมันดูกันแบบว่า private คนละรูมอย่างนี้หรือมันดูกันยังไงไม่ครับนะจอทีวีแล้วใส่ซีดีแล้วก็นั่งรวมกันอยู่เลยกี่คน8 คนมันจะมีเหมือนแมกกาซีนต่างๆเพื่อนเอามาให้ดูอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือมันเป็นภาพเคลื่อนไหวจริงๆจังที่มันแบบเป็นตัวคนแสดงจริงๆคือผมต่างจังหวัดไงเป็นเด็กต่างจังหวัดไม่ได้แบบไม่ได้มีคอมอะไรขนาดนั้นใช่นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องดูรวมกันนานไหมคะจนกว่าเราได้ลองครั้งแรก first time หลังจากที่เราได้ดูหนังโป๊นั่นมาประมาณ7 เดือนได้ครับหลังจากนั้นก็ช่วงวันจะขึ้นม.ปลายแล้วครับเป็นยังไงรู้สึกแบบกลัวไหมรู้สึกว่าจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมีความตื่นเต้นยังไงบ้างเอาจริงจำจากหนังเรื่องนั้นมาใช้แต่สุดท้ายคือมันไม่เป็นดังที่คาดนะด้วยความครั้งแรกแล้วเราตื่นเต้นมากๆหัวใจเต้นตุบมันเหมือนจะแบบหลุดออกมาจากล่างแล้วอีกฝั่งเขาก็ไม่เคยเราก็ไม่เคยแล้วก็แบบเราจะทำไงดีว่าต่างคนเหมือนต่างเขินกันเองสุดท้ายก็ไปไม่ถึงแบบเขาเรียกว่าไม่ได้เสร็จตามที่คาดไว้เอาไม่ถึงจุดสุดยอดแต่ทุกคนจะบอกว่ามันไม่ได้เรื่องแปลกเลยนะหลายเคสมากคือคนชอบดูหนังโป๊คิดว่าอุ้ยครั้งแรกฉันจะตีลังกามีเซ็กแบบเวอร์เลยแต่
แต่ครั้งแรกมันมีความทำไม่ถูกเหมือนกัน ทำไม่ถูกใช่ ยิ่งเจอคนที่มีประสบการณ์เหมือนกัน ใช่ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคนไม่ต้อง expect อะไรเลยนะครั้งแรกมันก็อย่างนี้มันก็จะงงๆมันก็จะแบบอย่างนี้เหรออะไรอย่างนี้ เห็นว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงหมกมุ่นหรือเปล่าเราไม่ได้ดูแค่ในบ้านเพื่อนนะเราไปร้านเกมไปดูหนังโป๊ ใช่ ร้านเกมไปดูหนังโป๊ได้ยังไงคือฉันเคยร้านเกมนะในสมัย มัน นี้ เป็นร้าน ไม่มี คอม ละ พิวเตอร์ไงชั่วโมงละ10 บาท 15 บาทไง มันมีจริงทุกคนมันเป็นร้านที่เป็นห้องแอร์ ใช่ แล้วมันก็เป็นเหมือนกับห้องนึงอ่ะ ใช่ แล้วก็จะมีเก้าอี้แล้วก็ ใช่ คอมพิวเตอร์เรียงกัน ใช่บางร้านมันจะมีแบบม่านกั้นแบบ private ส่วนตัวไงไม่ให้คนแบบมองอะไรเงี้ยก็ไปทำงานไปเล่นเกมปกติแต่ว่ามันเกิดแบบเขาเรียกความคิดชั่ววูบหรือว่าอารมณ์ชั่ววูบก็ได้ก็เซิร์ชหน่อยแล้วกัน เราอยู่คนเดียวปะ ใช่แล้วก็เซิร์ชดูอะไรอย่างงี้ไปแต่ไม่ถึงขั้นแบบทำอนาจารอะไรเพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิด แล้วพอเราดูเราต้องมาจำแล้วไปกลับไปบ้านไปนอนไปคิดอย่างเงี้ยมันทำ ใช่ ไง กลับบ้านก็จินตนาการเลยอย่าปล่อยให้จินตนาการมันเลื่อนลอยไป แล้วเรื่องของเรื่องคือเหมือนเจ้าของร้านเขาเหมือนแบบมีแอดที่ไว้ดูว่าเครื่องไหนแบบเล่นอะไรใช่ปะแล้วเขามาเตือนเขารู้แต่ว่าเขามาเตือนตอนหลังว่าเฮ้ยวันหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะอะไรเงี้ย มากเลยแล้วรีบกลับเลยอ่ะ แป๊บเดียวนะไปร้านเกมแล้วเจ้าของรู้ว่าเราดูหนังโป๊ ใช่ แต่ดีนะเขาไม่มาเคาะเราตอนโมเมนต์ที่เราอยู่นั้นน่ะ โอ้โหอายมากแล้วผมมันไปร้านเกมนั้นประมาณ2-3 เดือนนะ คนที่ดูหนังโป๊คือคนที่มีเซ็กเก่งไหมคิดว่าเกี่ยวไหม ไม่เสมอไปครับเคยรู้ไหมว่าแบบมันคนที่ว่าคนที่ศึกษาข้อมูลเยอะแต่ไม่เคยลงสนามเลยอะมันต่างกันนะแต่คนที่ลงสนามบ่อยๆแต่ว่าข้อมูลมีประมาณนึงอะมันต่างกัน คิดว่าอะไรคือ the best ที่สุดเช่น ถ้าเกิดเคยดูมาแล้วด้วยทฤษฎีแล้วก็เอาไปทำเอง อันนี้จะดีกว่าไหมหรือว่าคนที่ทำไปเองที่จริงก็เก่งขึ้นได้ ถ้าที่สำคัญนะจากที่ประสบการณ์ก็คือคนที่เราคู่นอนด้วยอะถ้าเกิดมันเขานำพาเราไปถึงจุดที่แบบสุดยอดหรือว่าเก่งได้มันจะแบบไปด้วยกันอย่างแบบเพอร์เฟกที่สุดอะแต่ถ้าเหมือนบางคนหรือคนที่ผมไปเคยลองด้วยแล้วเขาเรียกว่าไม่มีความเก่งหรือว่าไม่ได้แบบมีความเขินอายหรืออะไรต่างๆอะมันก็ไม่ได้สุดถึงขั้นนั้นได้อะ คิดว่าเราชอบกินสไตล์ไหน ถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นอาหารสไปซี่ไทยแลนด์ส้มตำป๊อกๆหรือเราชอบกินแบบว่าอิตาเลียนเราชอบกินแบบว่าฝรั่งเศส ผมชอบกินแบบพวกอาหารเอเชียครับพวกเฝอพวกแบบกิมจิพวกแบบหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า เปรียบเทียบส้มตำกับเฝอหน่อยส้มตำกับเฝอกับกิมจิอะไรเงี้ย ตอนแรกก็กินส้มตำเลยครับแต่พอไปลองเฝอลองกิมจิแล้วรู้สึกว่ามันว้าวมันว้าว ซูชิอะคะ ก็กินได้ครับแต่ผมมองว่ารสชาติความเข้มข้นของความกลมกล่อมมันก็ ของเฝอมัน อาจจะแบบใจไปทางเฝอไปแล้วอะ เข้าใจเห็นว่าอินโทรดีแต่ว่า5 นาทีคืออะไร ไม่คือ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ คือเราคุยกับคนหนึ่งมาแล้วค่อนข้างคือเขาก็มีโปรไฟล์ระดับหนึ่งนะครับเขาก็อยู่ในช่วงที่แบบดาวแล้วก็เราคุยกันเสร็จจากงานก็นัดไปดื่มกันต่อแล้วมันเกิดโอกาสแบบมีการไปต่ออย่างเงี้ยแล้วเป็นคนที่เราปลื้มมากๆอ่ะพอไปถึงรู้สึกว่าโอ้ยตื่นเต้นยังเลยว่ะนัดไปอ่ะเชื่อไหมผมไปซื้อยาในเซเว่นนะให้มันแข็งนะ เพราะว่าเรากลัวเราจะตื่นเต้น เรา เกิน ตื่ ไง นเต้น คือ ไง คนอื่นเราไม่ตื่นเต้นละ ใช่ คนนี้เราชอบมันตื่นเต้น เคยไหมแบบมีประสบการณ์แบบเจอแล้วตื่นเต้นมากไม่ทำอะไรไม่ถูกแล้วมันแบบไม่ไปถึงจุดอ่ะ ไม่มีผ่านเลยไม่มีประสบการณ์นี้ หัวใจมันเต้นแบบตุ๊บตับแบบโอ้โหมันเหมือนมันพร้อมมากอะม้าแบบวิ่งแบบร้อยแรงม้าได้เลยอ่ะพอไปถึงก็แบบ ไปถึงยังไงไปถึงห้อง ไปถึงห้องกำลังจะแบบจัดการก็แบบเริ่มต้น แล้วยาที่กินมาล่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะนานเกินเปล่าก็ไม่รู้ แล้วเขาไปบอกเพื่อนผมไงเรื่อง คือมันคือยังไงพอเราไปแล้วเราไม่ขึ้น เราต้องแบบ เราขึ้น ขอโทษะเธอ เราขึ้นแต่แล้วเราปึ๊ดเลย ขึ้นเราเสร็จเลย ขึ้นแล้วเสร็จเลย 5 นาที 5 นาที แต่เราปกติเราไม่ได้เป็นคน5 นาที ไม่ แล้ว ไม่ แต่วันนั้นมันตื่นเต้น มันตื่นเต้น แล้วเขาไปบอกเพื่อนแล้วเรา แล้วเพื่อนก็มาบอกว่าไอ้ท็อป5 นาทีไอ้ท็อป5 นาที ปกติแล้วเวลาผู้ชายถูกกระตุ้นทางเพศ สมองจะสั่งให้เลือดไหลไปที่น้องชายทำให้เกิดการแข็งตัว แต่ถ้าในตอนนั้นเรารู้สึกตื่นเต้นเกินไปเครียดหรือวิตกกังวลร่างกายจะเข้าสู่โหมดสู้หรือหนีหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า fight or flight ฮอร์โมนอย่างอะดรีนาลินกับคอร์ติซอลจะหลั่งออกมาซึ่งจะทำให้หลอดเลือดหดตัวและเลือดไหลเวียนได้น้อยลงผลก็คือน้องชายอาจจะไม่สู้หรือไม่แข็งตัวนั่นเองค่ะไม่ต้องตกใจนะคะเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดได้เวลาที่ร่างกายยังรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ เห็นว่าเราเป็นคนคอนเซิร์นเรื่องกลิ่น ครับ ถ้าเกิดเราไปเจอคู่นอนที่มีความสเมลอ่ะคือมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ เราจะมีการรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงคะ ชวนเขาอาบน้ำครับอาบน้ำคู่กันเลยไหม โคตรสมาร์ทเลย เดี๋ยวอาบน้ำด้วยกันนะเดี๋ยวถูสบู่ให้พอเดี๋ยวพี่ทำงานมาเหนื่อยอยากล้างตัวมาอาบด้วยกันเป็นการแบบพูดให้เขาไม่รู้สึกว่าเสียความรู้สึกว่าแบบมีกลิ่นตัวนะห้ามพูดอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วคนมันจะเสียรู้สึกว่าไม่โอเค จริง ตอนนั้นใช่ จริงที่เห็นด้วยคือบางทีอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบเราอาจจะไม่มายแต่บางทีเขาอาจจะมายเขาเสียความมั่นใจ บางคนเซน เล ซิที ย ฟมากครับใช่ แต่ของติช่านะ ด้วยความที่อันนี้คือเป็นแฟนเลเวลที่บางทีมันก็เหงื่อออกมามันอยากให้อมอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าไปล้างหางไปล้างหางไปล้างหาง
แต่ถ้าเกิดเขาของเราเขาก็แบบว่าไปอาบน้ำเบฟไปล้างก่อนไปวอชเลยเราก็แบบโอเคคัมแบ็กเห็นว่าคนที่เข้าหายูอ่ะมีแต่คนที่มีแฟนแล้วทำไมดึงดูดคนที่มีแฟนแล้วผมเป็นคนที่เหมือนเปิดใจหรือว่าคุยกับใครจริงๆจังๆอ่ะน้อยมากเลยเพราะรู้ว่าเหมือนคนที่เข้ามาแล้วมันต้องการแบบเหมือนเซ็กหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่ามีแฟนแล้วอ่ะเราอยู่สมัยที่ผู้ชายเจอแต่เซ็กจนแบบว่าผมมาแบบไม่อยากเจอเซ็กแล้วเพราะมีคนแบบมาฟันผมอย่างเงี้ยคือมันก็ดีแหละมันดีแหละไม่ใช่มันไม่ดีนะแต่ว่าเราอยากเจอแบบเหมือนใครสักคนที่จริงจังมากกว่าเพราะว่าผมก็30กว่าแล้วไงโสดมานานละ2 ปีแล้วอยากแบบมีคนคุยที่จริงจังแล้วแบบที่แบบเหมือนว่าซีเรียสเรื่องrelationship กันไปอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเปิดใจคุยจริงๆ3 คนภายในประมาณ8 เดือนนะมีแฟนหมดเลยแล้วเรื่องของเรื่องคือแฟนเขาแบบจะมาตีหัวจะมีอะไรด้วยจะเป็นเรื่องแบบถึงผู้จัดการเลยแล้วก็มีเคสหนักสุดก็คือแฟนของเขาอะทักมาหาผมแล้วก็แท็กไปหาผู้จัดการด้วยผมไม่ตอบไงผมรู้แล้วว่าเดี๋ยวมันเกิดปัญหาแน่นอนให้เขาไปเคลียร์กันเองก่อนแล้วเจ้าตัวเขาพยายามแบบว่าอธิบายเรื่องต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมซึ่งผมว่าจริงๆนะผมรู้มาสักพักแล้วแต่ว่าคุณไม่บอกผมเองผมรอว่าเมื่อไหร่คุณจะบอกผมแค่นั้นเองพอเรารู้แล้วทำไมเราเก็บไว้ให้เขารอบอกเราอะแล้วเราก็แอคเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหรือเป็นไงคือตอนนั้นผมทำแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะลองวัดใจคนหนึ่งดูว่าแบบเขาเรียกว่าเขาสามารถแบบเล่นกับจิตใจคนเราได้บ้างน้อยแค่ไหนอะซึ่งแบบคือเราให้ใจเขาไปเต็มร้อยเราคุยไปเต็มร้อยมีอะไรเราปรึกษาเขาเต็มร้อยเลยแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือมันรู้สึกว่าเป็นการทำเพื่อหลอกลวงอีกคนหนึ่งอะแล้วตอนนี้มีสเปคเป็นยังไงคะหรือว่าแบบมีความคาดหวังเรื่องความรักยังไงจริงไม่มีเลยไม่มีสเปคเลยก่อนหน้านี้ยอมรับว่าก่อนหน้าที่ช่วงโสดอะตั้งมาตรฐานว่าคนที่คุยกับผมอะต้องแบบเหมือนคนรูปร่างดีหุ่นดีมี mindset ดีแต่พอหลังจากแบบเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่ค่อยโอเคเราดรอปสแตนดาร์ดไปเลยไม่มีแล้วรีเซ็ตศูนย์เลยขอแค่คนที่จริงใจคำว่าจริงใจคือสำคัญมากสำหรับผมจริงเหรอพอเห็นว่ายูแบบเป็นคนหน้าตาดีที่มีคนเข้าหาแบบเนี้ยเคยไหมในชีวิตนี้ซื้อกินไหม เคยแบบบายไหมเคยซื้อกินมาสบายใจกว่าคือไม่คือมันช็อตไทม์แล้วมันจบเลยแล้วสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราอยากแบบยุโรปเอเชียส้มตำปูปลาร้ากิมจิหรืออะไรก็แต่เราสามารถเลือกแล้วก็รีเควสนะตอนนั้นได้เลยเคยซื้อเฝอแล้วซื้อกินเฝอนี่อร่อยไหมคะมันเป็นยังไงอร่อยมากครับและอาหารอเมริกาใต้อย่างเงี้ยไม่กินเนาะคะก็ลองยุโรปกินอะไรบ้างรัสเซียฝรั่งเศสสเปนเขาจะเป็นยังไงมีความแบบ aggressive กว่าแบบเอเชียไหมผมว่าอย่างลาตินอเมริกาหรืออย่างยุโรปมีความแบบเขาเรียกรุนแรงมากกว่าบูดบาดรุนแรงเลยหรอเราก็สู้นะเราก็เป็นแบบ represent Thailand เราก็ represent Thailand ไง present ความเป็นไทยสายสภาพสายเห็นว่าตอนเข้าวงการยูเคยโดน sexual harassment จะว่า sexual harassment 100% เลยได้ไหมอันนี้อาจจะเป็นแบบก็เล่าให้ฟังมากกว่าว่าผมไปสายโมเดลมาก่อนนะครับทำงานเปลี่ยนชุดอะไรต่างๆมีการแบบลงผิวหรือทาผิวเฉดสีต่างๆก็จะมีพวกพี่ๆสตาฟหรือทีมงานอะไรเงี้ยฮะก็จะมาแบบลงผิวนู่นนี่ให้บางทีก็แบบเลยไปถึงจุดที่แบบมันไม่ควรเลยอย่างเงี้ยมันรู้สึกแปลกมันรู้สึกแปลกเลยนะหรือว่ากระทั่งเปลี่ยนชุดที่แบบเหมือนใส่ชุดเป็นชุดไทยที่ต้องมาแบบใกล้ๆตรงเป้าอะไรเงี้ยทำไมทำนานจังวะอย่างเงี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่โชคดีว่าคือผมมีคนรอบข้างรู้จักเยอะแต่มีบางคนที่เหมือนน้องใหม่ๆฮะที่เขาเพิ่งมาทำงานเขาก็ไม่รู้ตัวไงหมายถึงว่าแบบไม่รู้ว่ามันคิดว่าเป็นเรื่องปกติเนี่ยเขาก็ปล่อยเลยตามเลยบางทีก็แบบไปโดนจุดอย่างว่าไปอย่างเงี้ยฮะก็มีการแบบพูดคุยต่อบอกปากต่อปากกันไปบางทีท็อปแอบรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้ตอนช่วงนั้นก่อนที่จะมาแบบคือยิ่งตอนเด็กก่อนหน้านี้ด้วยนะก็คิดว่านี่คือการเป็นเรื่องปกติเลยกับการโดนเลยแบบนี้ใช่คิดว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาจะสั่งเลยว่าอ้าวน้องถอดเปลี่ยนชุดตรงนี้เลยนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนห้องนี้ซึ่งก็มีคนยืนมองกันอยู่อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ควรเพราะว่ามันเป็นแบบควรแบบเป็นพื้นที่แบบปกปิดนิดนึงอะไรเงี้ยเข้าใจว่าเป็นผู้ชายด้วยกันหรือแต่ว่ามีทีมงานผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีช่องว่างนิดนึงในการแบบเซฟคือบางอย่าง sexual harassment มันเป็นเส้นกันบางๆทุกคนที่บางทีมันคือความรู้สึกนะคือบางอย่างบางคนอาจจะรู้สึกแบบโคตร comfortable เลยให้คนมาจับตัวโดนนู่นโดนนี้ได้อะไรเงี้ยแต่บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่รู้สึกโอเคแต่ฉันรู้สึกว่าจริงๆมันต้องเอาความรู้สึกของตัวเองเนาะเป็นเบสว่าเฮ้ยฉันสบายใจกับตรงนี้ไหมหรือว่าเอ้ยพี่หนูขอเป็นอย่างนี้ได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเล่าสตอรี่มาได้ไหมว่าเคยได้ยินเรื่องโมเดลอะไรอย่างงี้ที่เขาโดนแบบว่า harass อะไรกว่านี้ไหมคะมีเพื่อนในวงการช่วยจัดทรงของน้องชายอะแบบช่วยจัดทรงอะมันเหมือนมันเป๋ไปใช่ปะแล้วแบบไม่ได้นะมันเป๋ยังไงคือไปซ้ายไปขวาอย่างงี้หรอประมาณนั้นเราเขาไปช่วยจัดทรงใช่ซึ่งมันไม่ควรถูกปะมันควรให้เด็กมันทำเองถูกปะหรือบอกมันหรือบอกมึงจัดทรงแต่ว่าไปแบบล้วงแล้วก็จับเลยอะมันเกินหน้าที่อ่ะเข้าใจปะมันเกินนั้นอันนี้คือแบบเป็นการแบบลวนลามแบบ 100% เลยอย่างเงี้ยใช่
แต่โชคดีผมอาจจะไม่เคยเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบปากหวานนิดนึงถ้าแบบว่าเรียนไม่โอเคผมว่าพี่ไม่ได้นะอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีอะไรแนะนำน้องๆใหม่ๆที่มาเป็นโมเดลหรืออยากเป็นแบบเข้าในวงการมีเทคนิคอะไรบ้างที่เราสามารถป้องกันตัวเองได้บ้างหรือช่วยมันไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นอะผมมองว่าถ้าเกิดยังไงคือศึกษาคนที่เราไปแคสก่อนหรือว่าสินค้าหรือว่าสถานที่ที่เราไปก่อนนะว่ามันเซฟมันปลอดภัยไหมมีคนอื่นไปด้วยไหมถ้าไม่มีขอพาเพื่อนหรือคนรอบข้างหรือครอบครัวหรือเอเจนซี่อะไรก็ได้ไปด้วยแล้วคอยเหมือนไปคอยเป็นหูเป็นตาให้เราอย่าแบบไปคนเดียวเพราะจริงๆครับเราไม่รู้ว่าพอไปถึงหน้างานแล้วสถานการณ์มันบังคับไปถอดก็ต้องถอดเปลี่ยนตรงนี้ก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงเด็กบางคนจะเป็นแบบเหมือนขี้เกรงใจด้วยประสบการณ์ด้วยหลายๆอย่างมันจะแค่โอเคครับได้แต่สุดท้ายคือผลเสียมันตามมาย้อนหลังแล้วมันเป็นภาพจำในโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่มันไปตลอดชีวิตเราเลยก็ได้ไม่อยากให้แบบผิดพลาดตรงนี้มากกว่าครับเทคนิคหนึ่งนะที่เราพูดเมื่อกี้ที่น่าจะเวิร์กสุดคือพาคนไปด้วยคนอาจจะนั่งรอตรงนี้เขาจะดึงเราไปห้องนึงแต่อย่างน้อยมันมีอีกเป็นแบเรียร์นึงอาจจะมีเกราะอีกอันนึงก็แล้วกันขอบคุณมากเลยค่ะคุยในวันนี้ขอบคุณมากค่ะอยากให้ฝากผลงานเลยค่ะหรือฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะครับผมที่จริงคือเพิ่งมีภาพยนตร์ลาจอไปนะครับเรื่องลูหน้าครูคู่กับพี่ขวัญอุสามณีครับแล้วก็จะลง Netflix น่าจะสิ้นเดือนหน้าครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็มีแฟชั่นโชว์ครับผมก็จะไปเดินแบบที่เวียดนามลาวกัมพูชาในแฟชั่นวีคต่างประเทศต่างๆกินเฝอสนุกเลยนะคะคุณท็อปก็เฝออร่อยครับ เราเล่นครับผมครับผมก็ฝากช่องทางติดตามด้วยครับซุปเปอร์ท็อปครับหรือท็อปณัฐนนท์ครับทาง Facebook ครับผมนี่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะจริงๆทุกคนการติดตามเนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นช่องทางการหากินของเราเนาะให้เราแบบว่าได้สิ่งที่เราทำงานได้โชว์อะไรอย่างงี้ก็มีความหมายนะคะฝากติดตามด้วยที่สำคัญก็ติดตามเทปนี้นะคะใครชอบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มีอะไรที่เราคุยไปเนี่ยอยากจะมาแชร์ได้ในคอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายทุกคนติช่าจะฝากไข่คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ฉันกำลังฉีดฮอร์โมนพุงตรงนี้ตืดตรงนี้ตืดอย่างเงี้ยแล้วก็อีก3วันจะเป็นช่วงที่เราจะฝากไข่เลยคุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้ใส่อะไรที่สบายๆอย่าใส่อะไรแบบยีนอย่างเงี้ยอย่าใส่ที่มันรัดตรงช่วงท้องเราอะไรเงี้ยฉันก็เลยได้เพื่อนนะคะที่เป็นเจ้าของแบรนด์นี้ชื่อว่า Sleepwell และเพื่อนฉันที่เป็นคุณหมออีกทีนะคะเขาก็แนะนำแบรนด์นี้นะคะ Sleepwell ซึ่งเขาเป็นเจ้าของแบรนด์เองแล้วมันใส่สบายมากทุกคนถึงขั้นที่ต้องมาใส่ในรายการ Sleepwell นะเป็นแบรนด์ที่สตอรี่น่ารักมากคือเขาเนี่ยเรียนหมออยู่แล้วช่วงนั้นน่ะเขาก็ใส่แบบเชิ้ตแบบง่ายๆมากแล้วเขาไปลองแบรนด์หลายๆอันไปลองการใส่ชุดนอนอย่างนู้นอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาแบบเบสิกนี่คือผ้าฝ้ายที่แบบทอพิเศษทุกคนใส่เรียบสบายมินิมอลและที่สำคัญฉันเป็นคนขี้เกียจไม่ต้องรีดเลยคือมันดูแลง่ายมากแล้วถ้าเกิดเธอจะไปแบบบั๊มกับใครแล้วต้องการแบบชุดนอนหรือไม่นอนก็ไปใส่ชุดอื่นแต่ถ้าเกิดเน้นแบบนอนแล้วคุณภาพสบายจริงๆไม่มีแท็กข้างหลังให้กวนใจหรืออะไรเงี้ยแล้วคอกว้างด้วยไม่แบบว่านอนไปแล้วรัดคออย่างเงี้ยคือเอาตัวนี้เลยค่ะเป็น Sleepwell Brand นะคะทุกคนแล้วคุณภาพของเขาคือดีเกินราคาทุกคนไปดูได้นะคะช็อปได้ตรงนี้เลยนะคะกับ Sleepwell Brand ค่ะนอนสบายชุดนอนที่ใส่แล้วนอนสบายค่ะแล้ววันนั้นนะที่ดูหนังโป๊กับเพื่อนแบบ8 คนน่ะแล้วถ้าเกิดแข่งพร้อมกันทำยังไงอะแล้วคนแข่งมาทำไงมันไม่มีโมเมนต์แบบบางคนแบบคือด้วยความที่ไม่เคยเห็นหนังโป๊บางทีมันคอนโทรลตัวเองไม่ได้แบบมันรึดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันรึดขึ้นมาอย่างเงี้ยทำไมอะมันแบบก็มันก็แข่งแหละมันก็แข่งทุกคนแหละยอมเราแข่งทุกคนแต่ก็มีบางคนอย่างที่บอกว่าเขาไปเข้าน้ำแบบเดินแล้วเราไม่ปิดเลยหรอเราก็แบบโดดยืนโดดแล้วก็แบบไม่เป็นไรเพื่อนเรามันก็แบบนั่งอย่างงี้แล้วก็แบบวันนี้ก็แบบยกขาขึ้นบางคนก็เอาหมอนมาปิดแล้วก็นั่งตัวงออย่างเงี้ยแล้วพอเดินขึ้นไปก็ค่อยๆลุกไปก็ลุกก็แบบค่อยๆไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันตุงแต่ทุกคนรู้หมดเลยใช่ไหมทุกคนรู้ครับทุกคนรู้แล้วมันมีการดูอย่างนี้บ่อยไหมว่ามาดูครั้งนี้พรุ่งนี้เอาอีกไหมเลยมันก็จะมีเพื่อนอัปเดตที่ว่าได้หนังที่พี่เขาอะครับมีก๊อปปี้อันตัวใหม่มาหรือว่าได้หนังตัวใหม่เวอร์ชั่นตัวใหม่มาก็จะมาโฆษณาเพื่อนว่าอาทิตย์นี้นะมึงเดี๋ยวเนี้ยพี่ไม่อยู่บ้านว่ะได้หนังตัวใหม่มาไปรวมตัวกันหรือหลังเรียนพิเศษวันเสาร์อาทิตย์เงี้ยก็จะไปรวมตัวกันไม่ธรรมดาคืออยากจะรู้ว่าพี่เนี่ยให้เทปน้องมาหรือน้องไปขโมยจากพี่อีกทีน่าจะขโมยครับผมไม่ได้ส่งเสริมหรอกน่าจะขโมยในตอนนั้นคือพี่มาก็ทำเป็นเรียนพอเราไปดวลใหม่แล้วโชว์เพื่อนมาแล้วใช่อารมณ์ประมาณมันก็มีหัวโจกอย่างนั้นครับ